อนนี้มีความก้าวหน้าของโครงการอยู่ที่ 90% นะครับตัวของโครงการเนี่ยจะแบ่งพื้นที่ของการติดตั้งเนี่ยออกเป็น 7 เกาะนะครับตอนนี้เรามีการติดตั้งได้แล้วเสร็จประมาณ 5 เกาะครึ่งนะครับก็เหลืออีกประมาณเกาะครึ่งก็จะให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายนนี้นะครับแล้วก็เราคิดว่าเราจะพร้อมจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยประมาณสิ้นเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2564 นี้ครับการผลิตกระแสพลังงานจากพลังงานแสงอาทิตย์มันมีข้อจำกัดนะครับก็คือลดขีดจำกัดในเรื่องนั้นนะครับให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับและประกอบกับของทางเราเองเนี่ยพยายามใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือยกตัวอย่างเช่นนะครับที่นี่ก็จะมีพื้นที่ของผิวน้ำที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ตัวของสถานีไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็สายส่งนะครับทำให้ต้นทุนในการต่อหน่วยการผลิตเนี่ยต่ำลง